สวัสดีครับนี่คือรายการ Orchard Story ซีซั่น 2 เรื่องเล่าเขย่าวขวัญเรากลับมาพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับอย่าลืมถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งสำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียววันนี้ Orchard Story ซีซั่น 2 นะครับขอนำเสนอเป็น EP ที่ 93 ถั่วนรกเอานรกนั้นมารวมกันทั้งหมดยังไม่น่ากลัวเท่ากับนรกที่เรียกกันว่านรกแห่งตัวกูเรื่องราวนี้นะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันทั้งสยองแล้วก็เหลือเชื่อในสิ่งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้กับกลุ่มผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุรถทัวร์ซึ่งเรื่องราวมันออกจะสุดพิลึกพิลั่นอย่างที่ว่าคิดไม่ถึงกันเลยเดียวผมว่ามันต้องเป็นเรื่องของดวงชะตาเวรกรรมที่ทำมาร่วมกันแน่ๆคือมันเริ่มจากการมาของเหตุก่อนเลยคือวันนั้นนะครับผมแม่โทรมาหาผมตอนสักบ่ายโมงกว่าแล้วล่ะซึ่งผมเพิ่งจะประชุมกับทีมงานที่ได้ไปประชุมกับลูกค้ามาเสร็จพอดีเลยคือแม่อยากจะให้ผมมารับที่โรงพยาบาลเพราะว่าอาจารย์นัดคุยกับหมอตอนบ่ายโมงนั่นแหละแบบว่าหมอขอเวลาคุยกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวกันเลยแต่ว่าไม่ได้คุยเรื่องอาการป่วยนะครับของอาจารย์เองหรือว่าของแม่แค่หมออยากจะขอคำปรึกษาในเรื่องที่อาจารย์เชี่ยวชาญเป็นพิเศษและในตอนบ่ายผมก็ว่างก็เลยชะแวบไปได้การที่ผมไปรับอาจารย์มาในครั้งนั้นนะครับทำให้ผมได้รับรู้เรื่องราวที่มันไม่น่าเชื่อเกินความเป็นจริงไปอย่างที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่หมอนัดคุยกับอาจารย์นะครับเป็นอาจารย์หมอชื่อหมอเทพเป็นหมออายุรกรรมที่รักษาอาจารย์มานานแล้วและเรื่องนี้เป็นของลูกสาวอาจารย์หมอที่เป็นหมอเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลต่างจังหวัดแถวอีสานนั่นแหละและได้พบกับเคสที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ทั้งในทางการแพทย์ทางวิทยาศาสตร์แม้แต่ในทางโลกลี้ลับก็ตามคือเมื่อ2 เดือนก่อนมีเคสอุบัติเหตุรถบัสที่โดยสารระหว่างจังหวัดเกิดเหตุคนขับหลับในนั่นเป็นสาเหตุแรกที่คนทั่วไปเขาเดากันแต่ความจริงมันปรากฏว่าการวูบของคนขับมันเกิดจากสาเหตุของหัวใจวายเฉียบพลันทำให้รถมันถลายตกข้างทางแล้วก็พลิกคว่ำแบบม้วนหลายตลบเลยในรถมีผู้โดยสาร33 คนถ้ารวมคนขับกับเด็กรถก็น่าจะเป็น35 คนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ22 คนคนขับกับเด็กรถรวมอยู่ในนั้นด้วย13 คนที่เหลืออาการโคม่าผู้ป่วยที่อยู่ในสภาวะโคม่าจะไม่มีความตื่นโดยสิ้นเชิงไม่สามารถมีสติรับรู้หรือว่ารู้สึกอะไรไม่สามารถพูดหรือได้ยินหรือเคลื่อนไหวโดยปกติแล้วคนหนึ่งจะมีสติรับรู้ได้ต้องมีการทำงานที่ปกติของสมองส่วนสำคัญมันได้แก่เปลือกสมองก้านสมองและหนึ่งในผู้ป่วยนั้นก็เป็นเคสของหมอนิดลูกสาวของอาจารย์หมอเทพนั่นเองคนไข้รายนั้นชื่ออาจฟื้นขึ้นมาหลังจากการโคม่าได้2 อาทิตย์ด้วยสภาพอาการที่ดีมากๆเลยการบาดเจ็บที่สมองนั้นหายเร็วมากเกือบจะเป็นปกติในระยะเวลาเพียง3 วันหลังจากที่อยู่ในสภาวะโคม่ามา2 อาทิตย์เต็มๆจากนั้นก็มาพักฟื้นที่ห้องสังเกตการซึ่งอาจได้พูดคุยตอบโต้กับหมอนิดอย่างมีสติสัมปชัญญะการตอบโต้ทางเส้นประสาทการรับรู้ความรู้สึกดีมากๆเลยและอาจก็ได้เล่าเรื่องราวในตอนที่เขาได้เข้าสู่สภาวะโคม่าให้หมอนิดฟังหลังจากที่หมอนิดได้ฟังแล้วก็อึ้งแบบถึงกับว่าต้องโทรมาหาอาจารย์หมอเทพผู้เป็นพ่อเลยว่ามันเคยมีเคสอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็ต้องรีบโทรไปหาหมวดเด่นเจ้าของคดีรถเกิดอุบัติเหตุรายนี้ทำไมต้องโทรไปบอกหมวดเด่นด้วยนะก็เพราะว่าเขาเป็นแฟนกันด้วยนะสิเพราะมันมีเรื่องบางอย่างที่มันไม่ใช่แค่ไม่น่าเชื่อแต่ว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเรื่องราวของอาร์ตมันมีอยู่ว่าอาร์ตเขายังจำเหตุการณ์ตอนที่ขึ้นรถทัวร์ไปได้อย่างละเอียดและแม่นยำเขาได้ไปนั่งข้างป้าคนหนึ่งที่ติดโทรศัพท์มากๆคุยตั้งแต่รถยังไม่ออกเลยจนรถเกิดอุบัติเหตุตอนนั้นป้ายังคุยสายอยู่เลยแล้วภาพมันก็ตัดไปเขามารู้สึกตัวอีกทีตอนที่รถวิ่งสะดุดอะไรบางอย่างทำให้อาตื่นขึ้นมาภายในรถตู้สีขาวและคนนั่งข้างๆเขาก็กลายเป็นใครก็ไม่รู้ไม่ใช่ป้าคนเดิมที่นั่งอยู่ข้างๆเขาตอนที่ขึ้นรถมาและนี่ก็ไม่ใช่รถคันที่เขานั่งมาด้วยเป็นรถตู้ที่บรรทุกคนใส่ชุดสีขาวกันหมดเลยรวมถึงตัวอาร์ตด้วย
ในแวบแรกที่เขารู้สึกตัวอาร์ตทำใจเลยว่าเขาต้องตายแล้วแน่ๆเลยเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนไปทำไมอาร์ตรู้เพียงแต่ว่าต้องไปเท่านั้นแหละแต่ไม่รู้ว่าทำไมเขาหันหลังไปดูเห็นรถตู้แบบเดียวกันวิ่งตามมาอีกหลายคันเลยและที่สำคัญอาร์ตบอกว่าเขาหันได้แค่คอแต่ว่าเขาไม่สามารถขยับตัวอะไรได้เลยและก็ไม่สามารถจะพูดได้ทำได้เพียงหันมองไปรอบๆซึ่งเห็นคนที่นั่งมาร่วมกันต่างคนก็ต่างทำได้แค่นั้นทุกคนได้แต่หันมองไปรอบๆบางคนหันมองหน้ากันแต่ไม่สามารถขยับตัวได้แม้จะขยับใบหน้าเพื่อแสดงความรู้สึกทางอารมณ์ก็ทำไม่ได้กลายเป็นหุ่นนั่งนิ่งๆบางคนก็หันไปหันมาอยู่อย่างนั้นนั่นแหละบางคนก็ยังหันไปหันมาอยู่อย่างนั้นนั่นแหละครับเส้นทางถนนที่รถตู้ของเขาวิ่งไปมันดูเหมือนกับว่าเขากำลังวิ่งไปในเส้นทางที่แบบว่าไปต่างจังหวัดเป็นถนน8เลนไม่มีรถวิ่งสวนมาแล้วก็วิ่งเป็นเส้นตรงอย่างเดียวไม่มีสะพานไม่มีแยกมันวิ่งตรงไปเรื่อยๆที่เปลี่ยนอย่างเดียวคือวิวข้างทางที่เป็นป่าแล้วก็เริ่มมีต้นไม้ขึ้นหนาตามากขึ้นอาร์ตบอกว่ารถตู้มันวิ่งไปตรงๆอย่างนั้นนานมากเขาไม่รู้ว่าวิ่งมาไกลเท่าไหร่แล้วอยู่ๆรถตู้ก็จอดเหมือนกับเข้าสถานีขนส่งแต่มันกว้างใหญ่มากพอรถตู้ที่ขับมาจอดทุกคันอย่างเรียบร้อยประตูมันเปิดขึ้นเองและในตอนนั้นอาร์ตก็ไม่เห็นคนขับแล้วนะไม่รู้ว่าเขาลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่แต่พอประตูเปิดออกเราเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่หน้าประตูเขาบอกพวกเราว่าถึงแล้วลงจากรถได้นั่นแหละทำให้อาร์ตขยับขาได้แต่ก็ยังพูดไม่ได้นะครับแล้วขามันก็ขยับลุกขึ้นเดินลงมาจากรถตู้มาเข้าแถวเรียงเดี่ยวซึ่งในตอนแรกอาร์ตบอกว่าในรถมันมีแค่8คนแต่ตอนที่มายืนเรียงแถวกันเฉพาะคันที่อาร์ตนั่งมามีคนเดินจากรถตู้แล้วมาต่อแถวกันยืนเรียงกันที่นับได้นะประมาณ50กว่าคนแล้วชายคนเดิมก็พาพวกเขาเดินตรงเข้าไปในอาคารขนาดใหญ่มันเหมือนศูนย์ราชการเลยคือภายในเป็นโถงโล่งๆที่มีขนาดใหญ่มากๆแล้วก็มี3ชั้นที่มันแบ่งออกเป็นห้องต่างๆในแต่ละหน่วยงานที่รับผิดชอบแล้วชายคนนั้นก็นำกลุ่มของอาร์ตผ่านประตูเข้าไปในห้องที่มีสภาพเหมือนกับว่ามันเป็นที่ทำการอำเภอหรือเขตที่เราเคยไปกันนั่นแหละในห้องนั้นไม่มีคนใส่ชุดขาวแล้วกลายเป็นคนที่ใส่ชุดสีกากีมันเป็นแบบเสื้อเชิ้ตแขนยาวกางเกงขายาวเหมือนกับพวกข้าราชการทั่วไปถ้าเป็นหญิงก็จะใส่กระโปรงรวบผมตึงแต่ว่ามันไม่มีเครื่องหมายอะไรเลยแม้แต่ป้ายชื่อและที่น่าตกใจก็คือว่าถ้าเป็นชายหน้าตาจะเหมือนกันไปหมดเลยเป็นหญิงก็เหมือนกันหน้าตาจะเหมือนกันไปหมดไม่แต่งหน้ามันราวกับว่าโคลนกันมาเลยนะแล้วชายชุดขาวที่นำกลุ่มของอาร์ตเข้ามาในตึกก็พาพวกเขาเข้ามานั่งในห้องขนาดใหญ่มากๆคือนั่งเรียงแถวกันเต็มเก้าอี้ที่มีอยู่ในห้องนั้นซึ่งในตอนนั้นอาร์ตยังคงหันได้แค่คอก็เลยหันไปมองรอบๆซึ่งปรากฏว่ากลุ่มของอาร์ตเขานั่งอยู่หน้าสุดพอหันไปดูด้านหลังมีคนมานั่งด้านหลังแบบว่าเป็นร้อยๆเลยมองแล้วมันแน่นขนาดเต็มไปหมดเลยแบบว่ามองไปสุดหลังห้องมันเหมือนกับว่ามันไม่มีจุดสิ้นสุดแล้วชายคนเดิมหรือเปล่าเขาไม่แน่ใจก็มาเรียกแถวของอาร์ตให้ลุกขึ้นเดินตามออกมาตรงไปที่หน้าเคาน์เตอร์แล้วก็นั่งลงที่เก้าอี้หน้าเคาน์เตอร์ของพนักงานหญิงที่มีหน้าตาเหมือนกันหมดไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วเธอก็พูดชื่อจริงนามสกุลจริงของอาร์ตพร้อมกับเปิดสมุดโปรแข็งสีดำแล้วเธอก็ทำหน้าเหมือนกับสงสัยอะไรบางอย่างจากนั้นเธอก็กดกระดิ่งที่มันอยู่ด้านขวาของเธอนั่นแหละแล้วก็มีหญิงอีกคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนกันนะครับเดินเข้ามาพาตัวอาร์ตออกไปยังห้องพักรับรองอีกห้องหนึ่งซึ่งภายในนั้นมีป้าคนที่นั่งข้างๆอาร์ตอยู่ในห้องนั้นด้วยแต่พอดูแล้วเนี่ยมันคือคนที่ขึ้นรถทัวร์คันเดียวกันกับอาร์ตทั้งหมดนี่นับได้13คนแล้วเขาก็รู้สึกจากตัวเขาเองว่าเขาสามารถขยับได้เป็นปกติแล้วและเมื่ออาร์ตทดลองพูดดูปรากฏว่าเขาพูดได้ออกเสียงได้แต่ไม่มีใครได้ยินคือว่าทุกคนเดินเข้ามาหาเขาแล้วก็พยายามจะพูดคุยกับเขาแต่ว่าเขาไม่ได้ยินอะไรเลยทุกคนก็เลยกลับไปนั่งสงบกันอีกครั้งเพราะมันเปล่าประโยชน์ที่จะพูดแล้วก็มีชายในชุดขาวกลับมาหากลุ่มของอาร์ตในห้องอีกครั้งและก็บอกว่าคนในห้องเนี้ยยังไม่ถึงคาดยังมีเวลาเหลือในการใช้ชีวิตทั้งเราจึงจะนำตัวท่านกลับไปขออภัยในความผิดพลาดและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอให้ทุกท่านตามเข้าไปจากนั้นก็เดินนำออกจากประตูไปอาร์ตก็
ตกใจว่าพอผ่านประตูออกไปทำไมเขามาอยู่ในหุบเขาที่มีแต่ความแห้งแล้งสภาพแดดเปรี้ยงๆแต่ว่าตัวของอาร์ตกับพวกไม่รู้สึกอะไรเลยมันรู้สึกเฉยๆไม่ร้อนไม่หนาวไม่แสบตาคือมันเฉยๆจริงๆอาร์ตกับพวกก็เลยรีบเดินตามชายในชุดขาวผู้นำทางให้ทันแล้วสิ่งแรกที่อาร์ตเห็นมันก็คือป้ายบอกทางเป็นป้ายไม้เก่าในสภาพใกล้พังเต็มทนแล้วล่ะซึ่งป้ายนั้นมันบอกว่าสันชีวนรกซึ่งอาร์ตและทุกคนไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรแล้วชายชุดขาวก็อธิบายให้ว่าสันชีวนรกคือนรกที่ไม่มีวันแตกดับเป็นนรกสำหรับผู้ที่เบียดเบียนผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นลักทรัพย์ขโมยของประสงค์ต่อทรัพย์ผู้อื่นที่ไม่ใช่ของตนสัตว์นรกจะถูกทรมานจากนิรบาลด้วยสารพัดวิธีจากคมอาวุธจนถึงตายแล้วก็จะมีลมพัดผ่านให้คืนชีพมาเสวยโทษทันไปเรื่อยๆต้องเกิดตายวนเวียนอยู่อย่างนั้นจนครบอายุไขอายุของสัตว์นรกในสันชีวนรกคือ500ปีโดย1วันในนรกเท่ากับ9ล้านปีโลกมนุษย์พอพูดจบก็เห็นฝูงชนในสภาพที่แบบว่าโดนไฟไหม้ทั้งตัวหัวโล้นเลยมีแผลไฟไหม้ไปทางล่างจำนวนมากวิ่งตรงมาหาพวกเขาแล้วก็มีหอกจากไหนก็ไม่รู้เป็นหาฝนก็ว่าได้พุ่งลงมาเสียบที่ล่างของฝูงชนกลุ่มนั้นตายกองรวมกันแบบศพเป็นภูเขาเลยจากนั้นเพียงไม่กี่วิก็มีลมพัดผ่านมาความรู้สึกเหมือนกับว่าจะเป็นลมเย็นๆเหมือนกับว่าลมที่พัดก่อนฝนตกแล้วอาร์ตกับพวกก็ได้ยินเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดพร้อมกับคนกลุ่มนั้นค่อยๆลุกขึ้นมาดึงร่างออกมาจากหอกที่พุ่งปักลงมาทะลุร่างของพวกเขาอาร์ตบอกว่าเห็นอย่างนั้นมันเลยกว่าคำว่าช็อกและคำว่ากลัวไปมากแหละทุกคนในกลุ่มของอาร์ตก็เลยวิ่งเลยทีนี้และกลุ่มของอาร์ตก็หลุดกลับไปในเส้นทางเดิมเลยโดยมีชายชุดขาวเป็นผู้นำทางและก็มีป้ายเหมือนเดิมหลังจากป้ายบอกก็เห็นเลยว่ามีทั้งชายและหญิงที่มีแผลเวอะหวะไปทั้งล่างมันแทบจะไม่มีพื้นที่ว่างใดๆตรงไหนเลยเพราะมันมีแต่แผลที่โดนกรีดจนลำไส้ทะลักออกมากองอยู่กับพื้นแผลที่ถูกแล่เนื้อถูกเฉือนเนื้อออกไปเสียงร้องครวญคลางด้วยความเจ็บปวดมันดังก้องอยู่ในหัวของอาร์ตกับพวกจนแทบจะทนไม่ได้กันเลยที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่ามันคือกาลสุตตนรกคือนรกเส้นได้ดำเป็นนรกสำหรับผู้ที่ทำลายผู้มีพระคุณหรือทำร้ายชีวิตสัตว์โลกเมื่อสัตว์นรกถูกตีด้วยด้ายดำจนเกิดเส้นตามร่างกายมันจะถูกเฉือนด้วยอาวุธมีคมตามรอยนั้นอายุของสัตว์นรกในกาลสุตตนรกคือ 1,000 ปีโดย1วันในนรกเท่ากับ3โกฏ1โกฏเท่ากับ10ล้านกับอีก6ล้านปีของโลกมนุษย์พอพวกของอาร์ตได้ยินถึงกับทำหน้าสยองตามๆกันไปเลยแล้วก็เร่งการเดินโดยที่ไม่มีใครหันไปดูสองข้างทางที่พวกเขาเดินผ่านแล้วก็เดินมาคู่เดียวเห็นป้ายต่อไปแต่ในสิ่งที่ได้เห็นนั้นมันพิลึกพิลั่นสุดบรรยายเลยเพราะว่าอาร์ตกับพวกเห็นเลยว่าสิ่งที่อยู่ตรงข้ามนั้นมันคือคนที่มี2หัวและ2หัวนั้นมันก็เป็นสัตว์หลากหลายประเภทกันไม่ซ้ำกันเลยและยังมีร่างที่เป็นสัตว์แต่ว่าหัวเป็นคนคละกันไปหมดที่ตามตัวมีแผลผุพองและร่างก็อาบไปด้วยเลือดอาร์ตกับพวกมองเห็นป้ายที่เขียนว่าสังฆาตนรกแล้วชายคนนำทางก็บอกว่านี่คือนรกแห่งการบดขยี้เป็นนรกสำหรับคนที่ไร้ความเมตตาชื่นชอบการทารุณกรรมสัตว์จะถูกกระหน่ำตีด้วยค้อนและเหล็กและก็บดทับด้วยลูกไฟใหญ่เท่าภูเขาอายุของสัตว์นรกในสังฆาตนรกคือ 2,000 ปีโดย1วันนรกเท่ากับ14โกฏกับอีก5ล้านปีของโลกมนุษย์และไม่ไกลจุดต่อไปคือโรรุวะนรกคือนรกแห่งเสียงคำครวญนรกสำหรับเหล่าคนที่โลภช่อโกงร่างของสัตว์นรกจะถูกตรึงให้นอนคว่ำหน้าหัวมือและเท้าจมอยู่ในดอกบัวเหล็กที่เปลวไฟลุกท่วมร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดแต่ไม่ตายอายุของสัตว์นรกในโลรุวะนรกคือ 4,000 ปีโดย1วันของโลกนรกขุมเนี้ยเท่ากับ23โกฏกับอีก4ล้านปีของโลกมนุษย์ตรงส่วนนี้อาร์ตบอกเลยว่าเขาอยากจะหลับตาแต่ว่าเขาทำไม่ได้ต้องเห็นความเจ็บปวดและเสียงร้องอันโหยหวนจากคนเหล่านั้นซึ่งมันมากมายซะจน
เขาไม่สามารถที่จะประมาณได้เขาเห็นเลยว่ามีคนในกลุ่มถึงกับร้องไห้กันเลยพอเขาเดินผ่านไปนิดเดียวก็ต้องเห็นคนที่อยู่ในดอกบัวเหล็กที่โผล่มาเฉพาะแค่หัวแล้วก็มีไฟลามขึ้นมาเกือบท่วมดอกบัวเหล็กและมันสร้างความเจ็บปวดให้กับคนที่อยู่ในนั้นเป็นอย่างมากเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดอย่างรุนแรงมันยังคงดังก้องอยู่ในหูของอาร์ตอยู่เลยแล้วอาร์ตก็ได้รับคำอธิบายว่าที่นี่คือมหาโวลุวนนรกคือนรกแห่งเสียงคร่ำครวญอย่างยิ่งยวดนรกสำหรับคนที่มีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตทำความชั่วทั้งหลายด้วยจิตใจอาฆาตพยาบาทดอกบัวเหล็กของนรกขุมเนี่ยจะเพิ่มคมตามกลีบดอกโดยที่สัตว์นรกจะต้องจมอยู่ในดอกบัวเหล็กทั้งตัวอายุของสัตว์นรกในมหาโวลุวนนรกคือ 8,000 ปีโดย1วันนรกเท่ากับ921โกฏกับอีก6ล้านปีของโลกมนุษย์อันอื่นที่ว่าหนักแล้วสำหรับที่ได้ฟังมานะอันเนี้ยน่าจะหนักสุดเลยมั้งอาร์ตบอกว่าเขาเห็นคนทั้งชายแล้วก็หญิงเขาเกลี้ยวกล่อมใส่กันด่าทอกันบางคู่ถึงกับทำร้ายกันและกันแล้วอยู่ๆมันก็มีเหล็กแหลมขนาดเท่าเสาไฟฟ้าตกลงมาจากฟ้าเลยพุ่งแทงล่างซึ่งมาพร้อมกับลูกไฟดวงใหญ่ที่กระหน่ำตกลงมาแล้วมันก็มีหมาในนรกมันวิ่งออกมาตรงเข้าขย้ำล่างของคนกลุ่มนั้นแต่มันไม่ใช่แค่กัดมันก็ดึงเนื้อออกมาแล้วก็กินด้วยแล้วชายชุดสีขาวก็อธิบายว่าที่เห็นนั่นคือตาบนรกคือนรกแห่งความร้อนลุ่มนรกสำหรับคนบาปที่เต็มไปด้วยโลภะโทสะโมหะและก็ความเห็นแก่ได้สัตว์นรกเหล่านี้จะถูกเหลาเหล็กแท่งใหญ่ราวกับต้นตาลเสียบมาพร้อมๆกับเปลวไฟที่โพยพุ่งก่อนจะถูกสุนัขนรกฉุดกระชากลากลงมากินอายุขัยของสัตว์นรกในตาบนรกนั้นคือ 16,000 ปีโดย1วันนรกเท่ากับ 1,824 โกฏกับอีก12ล้านปีโลกมนุษย์แล้วชายชุดขาวก็หยุดและหันมาบอกกับทุกคนว่าต่อไปนี้หนักกว่าที่ท่านเคยได้เห็นมาก่อนหน้านี้นักเพราะที่นี่คือมหาตาบนรกคือนรกแห่งความร้อนลุ่มอย่างยิ่งยวดเป็นนรกสำหรับผู้ที่เคยฆ่าคนและก็ฆ่าสัตว์หมู่มากๆโดยไม่คำนึงถึงชีวิตผู้อื่นต้องอยู่ในกำแพงและภูเขาเหล็กที่เต็มไปด้วยหนามแหลมพร้อมลมกรดที่จะพัดพาล่างไปโดนหนามเสียบอายุของสัตว์นรกขุมนี้คือครึ่งกลับซึ่งอาร์ตบอกว่าเขาจำไม่ได้เพราะว่าที่ผ่านมาก็งงอยู่แล้วหูตาลายไปหมดแต่ที่รู้คือมันนานมากๆและจุดสุดท้ายอาร์ตบอกว่าชายชุดขาวบอกให้เราหยุดเดินซึ่งด้านหน้าก็ยังคงเป็นทางตรงไปมุ่งหน้าไปทางภูเขาและก็เหมือนเดิมแต่แล้วกำแพงก็พุ่งขึ้นมาจากพื้นดินเป็นกำแพงเหล็กจากนั้นก็เกิดเปลวไฟบนกำแพงเหล็กชายชุดขาวหันกลับมาบอกว่าที่เห็นนั้นคือนรกอเวจีคือนรกแสนสาหัสไร้ความปราณีเป็นมหานรกที่ลึกและก็กว้างใหญ่ที่สุดเป็นนรกสำหรับผู้ที่ทำกรรมหนักหาที่สุดไม่ได้เช่นการฆ่าบุพการีฆ่าพระอรหันต์ทำลายพระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิตและยุยงคณะสงฆ์ให้แตกแยกนรกขุมนี้ล้อมด้วยกำแพงเหล็กที่มีเปลวไฟลุกท่วมสัตว์นรกจะถูกเพลิงเผาด้วยอิริยาบถต่างๆทั้งนั่งยืนหรือว่านอนตามกรรมของตนอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมๆและเหล็กเหลาก็จะพุ่งเข้ามาเสียบทะลุล่างให้ตรึงแน่นิ่งไม่สามารถขยับร่างกายได้อายุขัยของสัตว์นรกในอเวจีนั้นคือ1 กลับจากนั้นพอชายชุดขาวพูดจบอาร์ตก็มาปรากฏตัวที่ห้อง ICU พร้อมๆกับชายชุดขาวซึ่งไม่รู้ว่าคนไหนนะเพราะว่าหน้าตามันเหมือนกันไปหมดซึ่งชายชุดขาวได้ทิ้งท้ายไว้ว่าเมื่อท่านได้รู้ได้เห็นแล้วจงใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ก่อกรรมดีไว้ในขณะที่ท่านยังทำได้แล้วอาร์ตก็บอกว่าแค่วิเดียวเท่านั้นเขาก็ตื่นขึ้นมาพ้นจากสภาพอาการโคม่าแต่ว่าเรื่องราวมันไม่ได้จบเพียงเท่านี้ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามาก่อนหน้านี้เนี่ยผมเอามาจากการเล่าของอาจารย์หมอนิดแล้วก็เทปบันทึกการสนทนาระหว่างหมอหมวดเด่นในเรื่องที่เหลือเชื่ออันนี้ที่ต้องบันทึกไปก็เพราะว่าคนทั้ง13 คนฟื้นจากอาการโคม่านั้นพร้อมๆกัน
คือวันเดียวกันเลยเวลาเดียวกันแทบจะวินาทีเดียวกันเลยแต่ว่ามาเล่าให้ญาติได้ฟังกันหลังจากที่ออกจากห้อง ICU แล้วมันต่างวันกันแต่ว่าทุกคนนั้นไม่เคยรู้จักกันมาก่อนและก็อยู่กันคนละห้องคนละที่เขาได้แบ่งการรักษาไปตามโรงพยาบาลต่างๆเพราะว่าญาติก็ต่างเอาไปรักษาใกล้ๆบ้านเพื่อสะดวกในการดูแลเพราะว่าคนป่วยอยู่ในอาการโคม่ากันทุกคนซึ่งจากการที่ทุกคนฟื้นขึ้นมาแล้วก็ได้ให้การกับตำรวจในเรื่องคดีเสร็จเรียบร้อยแล้วญาติกับหมอก็ได้รับฟังเรื่องราวอันนี้ญาติก็เลยปรึกษาหมอไปพร้อมๆกันเลยว่านี่คืออาการผิดปกติหรือเปล่าบางคนก็เชื่อบางคนก็คิดว่ามันคืออาการหลอนแต่พอเอาเรื่องราวของทุกคนมาดูพร้อมๆกันมันกลายเป็นว่าทุกคนทั้ง13คนนั้นเล่าเหมือนกันทุกอย่างจนแทบไม่น่าเชื่อเพราะมันมีส่วนที่ผมยังไม่ได้เล่าต่อเลยว่าหลังจากที่ทุกคนฟื้นขึ้นมามันยังมีเรื่องราวที่เหมือนกันอยู่อย่างนึงก็คือว่าหลังจากที่ทุกคนฟื้นขึ้นมาแล้ว3 วันทุกคนจะเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันคือว่าอยู่ๆตอนกลางดึกน่าจะสักประมาณเที่ยงคืนแล้วทุกคนรู้สึกเหมือนกับว่ามีฝูงชนมายืนล้อมเตียงเอาไว้คนเหล่านั้นต่างพูดคุยกันเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจแล้วเสียงนั้นมันก็ทำให้เขาตื่นขึ้นมาพบกับเหล่าผีของคนที่ตายจากอุบัติเหตุรถทัวร์คว่ำครั้งนั้นสภาพผีที่เลือดอาบไปทั้งล่างแขนขาหักผิดรูปผิดร่างแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผีทุกตัวพูดก็คือว่าไอ้ยอดมันทำไอ้ยอดมันทำไอ้ยอดมันทำแล้วไอ้ยอดเนี่ยใครเพราะคนขับเขาชื่อทองพูนแล้วเขาก็เสียชีวิตในอุบัติเหตุครั้งนั้นด้วยทำให้ไม่ได้สงสัยกันทั่วหน้าเลยว่ามันคือใครจนหมวดเด่นต้องส่งสายสืบลงพื้นที่เพื่อหาความจริงแบบลับๆนะแล้วจะบอกผู้กำกับยังไงล่ะว่าส่งสืบตามคำบอกเล่าของผีหลังจากที่ผมได้ฟังเรื่องราวอันเหลือเชื่อเนี่ยผมก็มาอยู่ที่บ้านของหมอนิดพร้อมกับอาจารย์หมอที่จังหวัดอุดรคืออาจารย์บอกกับผมหลังจากที่เล่าเรื่องจบว่าจะมาทำธุระที่ขอนแก่นฝากให้ผมทำเรื่องอะไรบางอย่างเรื่องหนึ่งคือให้ผมไปดูสถานที่ตรงสถานีขนส่งตรงที่รถทัวร์มันจอดแค่นั้นดูเฉยๆเพียงแค่นั้นแล้วก็กลับมาบอกอาจารย์ซิว่าเห็นอะไรแล้วคณะของเราก็เดินทางกันมาที่นี่ซึ่งผมไม่รู้ว่าอาจารย์มีธุระอะไรสำคัญนะครับอาจารย์ไม่ได้บอกแต่ว่าที่เราไปครั้งเนี้ยเราใช้รถตู้ของพี่นัทมีแม่แล้วก็หลานสาว2 คนคือคนโตอายุ18คนเล็กอายุ8 ขวบไปด้วยแล้วอาจารย์ก็ทิ้งผมกับพี่นัทอยู่ที่บ้านของมอนิตแล้วลูกเขยคนโตของอาจารย์ก็เอารถตู้ไฮเอ็นเย็นฉ่ำเลยมารับครอบครัวอาจารย์ไปส่วนผมกับพี่นัทนั่งรอหมวดเด่นอยู่ออคัสสตอรี่สำหรับวันนี้ยังมีต่อครับผมกับพี่นัทนั่งรอหมวดเด่นสักพักหลังจากที่อาจารย์ไปแล้วจากนั้นผมก็เดินทางไปยังสถานีขนส่งและมันก็เย็นมากแล้วด้วยอย่างที่รู้ต่างจังหวัดมันมืดเร็วนี่มัน5 โมงกว่าแล้วมันก็เริ่มมืดแล้วจะว่ามืดก็ว่าได้นะครับพอเรามาถึงสถานีอันเนี้ยมืดเลยแล้วผมก็เห็นภาพในทันทีเหมือนกันในภาพผมเห็นเป็นหญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่ช่องจอดรถทัวร์ที่รถทัวร์คันนั้นมันเกิดอุบัติเหตุจอดอยู่เป็นประจำแต่ว่าตอนเนี้ยคงไม่ได้จอดอีกนานแล้วล่ะผมเห็นหญิงคนนั้นในสภาพที่เธอใส่ชุดสีขาวผมยาวปะบ่ายืนก้มหน้าแต่ผมว่าไม่ได้ยืนคือเธอลอยอยู่แบบว่าเท้าลอยเหนือพื้นขึ้นมาแล้วภาพก็ตัดไปเห็นหมวดกับพี่นัทเดินเข้าไปในอาคารแล้วกำลังตรงไปที่ช่องจอดรถผมถึงกับรีบวิ่งตามไปอย่างไวเลยจับที่แขนของพี่นัทเอาไว้แล้วบอกว่าอาจารย์ให้มาดูเฉยๆนะพี่นัทก็บอกว่ารู้แล้วไม่ต้องกลัวก่อนที่จะไปอาจารย์ได้สอนคาถาเด็ดเอาไว้จัดการกับผีเรียบร้อยแล้วว่าแล้วก็ช่วยกันท่องด้วยนะแล้วก็เริ่มต้นด้วยการท่องนะโม3 จบต่อด้วยอังพออังแรกมาผมถึงกับลืมตาแล้วก็คว้าที่แขนพี่นัทเลยแล้วผมก็บอกว่าใช่เหรอพี่นัทสะบัดแขนผมแล้วก็บอกว่าอย่ามาขัดของกำลังมาเลยแล้วพี่นัทก็เริ่มตั้งนะโม3 จบใหม่ตามด้วยอังโตเตโมตาจิอุคิโดละเอมอนหมวดเด่นถึงกับกั้นขำไว้ไม่อยู่หัวเราะออกมาแบบเสียทรงเลยผมเนี่ยอายซะจนจะแทรกแผ่นดินหนีจากจุดตรงนั้นไปเลยแล้วก็บอกกับพี่นัทว่าพอเถอะสร้างความอับ
อายอัปยศให้กับอาจารย์และชาวคณะพอแล้วแค่วินาทีเดียวไฟก็ดับลงทั้งสถานีซึ่งปกติช่วงเย็นๆแบบเนี้ยมันไม่มีใครอยู่ในสถานีอยู่แล้วล่ะไฟดับแค่วิเดียวพอมันสว่างขึ้นหญิงคนนั้นก็มาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าพี่นัทเลยระยะห่างเพียงคืบเท่านั้นจริงๆแต่คราวเนี้ยพี่นัทไม่ได้ตกใจกลัวหรือร้องเอะอะโวยวายอะไรนะยังมีสติที่พอจะพูดว่าคาถาใช้ได้จริงๆเฮ้และบวชเด่นก็บอกว่านี่ถ้าไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองนะจะไม่มีวันเชื่อเลยว่ามันคือเรื่องจริงเพราะสภาพที่เห็นนั้นหญิงคนนั้นอยู่ในชุดผู้ป่วยหญิงเป็นชุดสีขาวแบบยาวเลยสภาพที่มอมแมมเปิดไปด้วยคราบน้ำเหลืองน้ำหนองเปิดเลอะเทอะอยู่เต็มไปหมดแต่ที่สำคัญคือเธอนั้นเท้าไม่แตะพื้นลอยอยู่เหนือพื้นและในวินาทีนั้นเหตุการณ์มันเกิดขึ้นพร้อมๆกันในวินาทีเดียวก็ว่าได้คือผีหญิงคนนั้นหลังจากที่ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าพี่นัทแล้วก็จ้องตากันเพียงแค่5 วิเท่านั้นก็ใช้มือขวาคว้าที่คอของพี่นัทแล้วก็บีบคอพร้อมกับยกพี่นัทให้ลอยขึ้นซึ่งในตอนนั้นผมว่าผมเห็นอะไรแวบๆมาปรากฏตัวที่ด้านหลังของผีตัวนั้นแล้วก็มีอะไรบางอย่างมาที่ด้านหลังของด้านหลังอีกทีความซับซ้อนในวิธีนั้นมันเกิดขึ้นทันทีเลยแล้วความโกลาหลมันก็เกิดขึ้นในวินาทีนั้นด้วยคือผีหญิงคนนั้นถูกกระชากผมจนหน้าหงายแล้วก็ปล่อยพี่นัทให้ล่วงลงมากับพื้นแล้วร่างนั้นก็หายไปมันเหลือแต่ชายสูงวัยผมสีขาวสีดอกเหลาไปทั้งหัวเลยสภาพการแต่งกายก็เหมือนกับชาวบ้านแถวๆนั้นนั่นแหละคือใส่เสื้อยืดเก่าๆกางเกงยีนขาสั้นและก็ยืนแบบว่าไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่สภาพคือเมามาแน่ๆล่ะแต่ว่าที่ในมือมีตะกรุดกับขวดเครื่องดื่มชูกำลังและลุงคนนั้นก็กำลังปิดฝาอยู่พร้อมๆกับกำลังไล่คาถาอะไรบางอย่างและในตอนนั้นหมวดเด่นก็รีบวิ่งไปดูพี่นัทที่นอนกลิ้งอยู่กับพื้นแล้วลุงคนนั้นก็พูดขึ้นว่าจับได้สักทีนะหนีเก่งจังนะมึงนั่นมันทำให้พวกเราเดินเข้าไปหาลุงคนนั้นแล้วหมวดเด่นก็ถามด้วยความสงสัยว่ามันเรื่องอะไรกันซึ่งลุงก็บอกว่าตัวเขาชื่อยอดเป็นหมอผีชื่อดังของภาคอีสานที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักผมว่านะไม่มีใครรู้จักเลยมากกว่านะแล้วที่เห็นเนี่ยคือวิญญาณของผีตายโหงที่เขาทำมันหายเมื่อหลายเดือนก่อนนะตอนที่จะเอามันมาส่งที่สถานีแห่งนี้เพราะมีลูกค้าสั่งแต่มันหนีมันอยากอยู่กับเขามันก็เลยดิ้นหนีหล่นหายพอมาเจออีกครั้งรถมันทับหัวแตกวิญญาณหายไปไหนไม่รู้เลยแต่ของมันแรงนะได้ข่าวว่ารถที่มันทับขวดน้ำมันผีตายโหงไปผีมันเล่นแต่รถคว่ำตายกันทั้งคันเลยหมวดเด่นถึงกับอึ้งไป3 วิก่อนที่จะพูดว่างั้นลุงก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้เหรอลุงยอดหันมามองหน้าหมวดพร้อมกับทำคิ้วขมวดใส่แล้วก็พูดว่าจะจับผมข้อหาอะไรผีมันทำจับผมข้อหามีน้ำมันผีตายโหงไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตเหรอหรือว่านำน้ำมันผีตายโหงมาในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือจะเป็นครอบครองน้ำมันผีตายโหงในขณะมึนเมามีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดสูงกว่า50 มิลลิกรัมต้องไปบำเพ็ญประโยชน์ที่ไหนหรือเปล่าถ้าสภาพนี้นะถ้าเป็นผมนะผมจับขังลืมดีกว่าผมก็ขยับเข้ามาดูที่ขวดใกล้ๆพร้อมกับพี่นัทแล้วก็หมวดเด่นคือขวดเครื่องดื่มชูกำลังมักจะเป็นขวดสีชาแต่ว่าสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นมันเป็นลูกแก้วสีขาวมันเลืองแสงได้ลอยอยู่ในขวดมันดูไม่เหมือนดวงจิตวิญญาณของผีร้ายเลยแล้วในขณะที่เรากำลังล้อมวงดูขวดเครื่องดื่มชูกำลังนั้นผมก็ได้กลิ่นเนื้อเน่าๆนะผมว่ามันอยู่ใกล้ๆนั่นแหละซึ่งหมวดเด่นก็ได้กลิ่นเหมือนกันและก็มองหาที่มาของกลิ่นซึ่งมันอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่คือผมว่ามันอยู่ตรงหน้าของพวกเรานั่นแหละพอได้เห็นใบหน้าของเธอที่เป็นผีตายโหงแบบเต็มๆผมว่ามันเละกว่าที่ผมคิดเอาไว้เยอะคือมันเป็นแผลผุพองเน่าๆที่มีน้ำหนองไหลออกมาจากแผลมันปนกับเลือดสดๆด้วยนะแล้วมันก็พูดว่าจับอะไรกันเหรอทุกคนตกใจช็อกกันหมดและลุงยอดตัวต้นเหตุก็ช็อกจนทำขวดเครื่องดื่มชูกำลังตกพื้นควันสีขาวโผล่พุ่งขึ้นมาแต่ว่า
ว่าเราไม่ได้อยู่ดูนะครับเพราะว่าวิ่งกระเจิงกระจายกันไปแล้วได้ยินแต่เสียงด่าตามหลังมาว่าจับไม่ดูเฮียอะไรเลยนะไอเปรถยอดกูน่ะเจ้าที่โว้ยดูการแต่งตัวกูก่อนสิจัดเต็มในชุดไทยซะขนาดเนี้ยคนละสภาพกับอีตัวนั้นเลยนะคือตอนนั้นต่างคนก็ต่างตกใจที่ผีหญิงใต้หงคนนั้นโผล่เข้ามาแต่ว่าที่มันแปลกก็คือว่าทุกคนวิ่งไปในทิศทางเดียวกันคือด้านลานจอดรถทัวร์โล่งๆที่มันมืดๆแล้วร่างของผีใต้หงตัวนั้นก็โผล่ขึ้นมาอีกทำให้เราทั้ง3คนต้องหยุดชะงักกันอีกครั้งแล้วพวกเราก็หยุดยืนกันทำหน้าเวอเมื่อเห็นร่างของผีใต้หงเธอคนนั้นลอยลงมาแล้วก็เหมือนเดิมเท้าไม่แตะพื้นซึ่งผมไม่เข้าใจเลยว่าลุงยอดเขาหนีทำไมในเมื่อลุงเขาสามารถจับผีได้ด้วยมือเปล่าเก่งกว่าจาซะอีกตะกรุดก็มีจากสภาพการเหนื่อยหอบผมว่าลุงยอดเขาก็คงเริ่มได้สติแล้วล่ะเห็นลุงเขาประนมมือขึ้นเหมือนจะไล่คาถาอีกแต่แล้วผีใต้หงหญิงคนนั้นก็ใช้มือทั้งสองข้างยืดออกมาข้างขวาคว้าที่คอหมวดเด่นแต่ว่าหมวดเด่นหลบทันก็เลยไปคว้าที่คอพี่นัทแทนซึ่งมือซ้ายก็จับตรงที่ลุงยอดจอมขมังเวทอันเรื่องลือในภาคอีสานที่มีใครรู้จักสำหรับผมผมรู้สึกสงสัยเลยว่าทำไมพี่นัทโดนทุกรอบเลยแล้วเหรียญปู่ที่อาจารย์ให้มาเพื่อคล้องคลอนมันหายไปไหนพี่นัทเขามาบอกผมในตอนหลังว่าเมื่อ2 เดือนก่อนเขาถูกหวยถูกเท่าไหร่อย่างไรเขาไม่ได้บอกแต่ว่าเขาเอาเหรียญปู่ไปเลี่ยมทองแล้วก็ซื้อทองมาใส่ตอนนี้ช็อตก็เลยเอาสร้อยกับเหรียญที่เลี่ยมทองไปจำนำไว้วันนี้ก็เลยไม่ได้ห้อยมาและก็เลยไปขอคาถาคุ้มครองผีจากอาจารย์ในเวทีนั้นผมตกใจทำอะไรไม่ถูกแล้วได้แต่ยืนงงๆเห็นพี่นัทกับลุงยอดเริ่มหายใจไม่ออกคือตาเหลือกแล้วล่ะหมวดเด่นถึงกับถอดพระที่ห้อยคอที่พ่อให้มาตอนเรียนจบในร้อยเป็นพระสมเด็จถอดออกจากคอแล้วก็ชูขึ้นแล้วหมวดเด่นก็เดินตรงเข้าหาผีใต้หงตัวนั้นด้วยพุทธคุณของหลวงพ่อเกิดแสงสว่างขึ้นมาทำให้ผีใต้หงตัวนั้นปล่อยพี่นัทกับลุงยอดแล้วก็หายตัวไปตอนนั้นนั่นแหละที่ผมเห็นพี่นัทสะพายย่ามของอาจารย์อยู่ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอาจารย์ต้องเตรียมของมาแน่ๆอย่างน้อยก็ต้องมีน้ำมนต์ก็ยังดีละผมก็เลยวิ่งไปหาพี่นัทแล้วก็ค้นในย่ามดูว่ามีอะไรที่พอจะใช้ได้บ้างแต่แล้วผมก็ตกใจไม่คิดว่าอาจารย์จะเตรียมของมาถึงขนาดนี้ก่อนที่ผมจะถอนหายใจและก็พูดว่านี่มันอะไรกันเนี่ยเวเฟอร์เซี่ยงไฮ้1 แถวอมยิ้มช็อกโกจุบ3 อันช็อกโกแลต M&M 2 ถุงแบบช็อกล้วนและแบบสอดไส้ถั่วมันฝรั่งทอดซาวครีมกับรสคลาสสิกอย่างละถุงนี่จะมาปราบผีหรือมาสวนสนุกกันแน่เนี่ยแล้วมือผมก็ไปสัมผัสอะไรบางอย่างและสิ่งนั้นก็คือมีดหมอของอาจารย์ตอนแรกที่ผมหยิบออกมาผมได้แต่บอกกับตัวเองว่าบารมีผมไม่พอที่จะใช้มีดหมอเล่มนี้แน่ๆการสวดมนต์บำเพ็ญเพียรของผมยังไม่เท่าเศษ1/1000ในเสี้ยวของอาจารย์เลยผมแค่แตะและจับถือมันเนี่ยผมยังไม่กล้าเลยแล้วนี่ผมจะทำยังไงดีล่ะแล้วอยู่ๆมันก็มีอะไรบางอย่างผ่านผมไปวูบหนึ่งหญิงผีใต้หงตัวนั้นก็ลอยตรงมาที่ผมเลยคือกลิ่นเหม็นของซากศพเน่าๆนั้นมันนำมาก่อนเลยแล้วอยู่ๆผมก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่ามีพระเวทบทหนึ่งที่ผมไม่เคยเรียนไม่เคยอ่านวิ่งเข้ามาในหัวผมคือมาทั้งภาพจำและความจำถึงบทนั้นเลยผมรีบประนมมือโดยที่มีดหมอเล่มนั้นอยู่ในมือทั้งสองของผมแล้วก็ท่องพระเวทบทนั้นทีนี้ทั้งมีดหมอทั้งเหรียญปู่ที่ห้อยคอก็เริ่มร้อนขึ้นแต่ว่ามันรู้สึกอบอุ่นอักขระบนตัวมีดหมอนั้นเรืองแสงทำให้เห็นอักขระนั้นอย่างชัดเจนพอลืมตาขึ้นมาเท่านั้นแหละหญิงผีใต้หงตัวนั้นก็ลอยมาอยู่ตรงหน้าผมพอดีเลยด้วยดวงตาของเธอมันเต็มไปด้วยความเครียดแค้นซึ่งผมไม่รู้ว่าเธอแค้นใครเรื่องอะไรมาแต่ที่รู้ผมตอนเนี้ยเธอคงจะแค้นผมแล้วล่ะแต่ว่าในครั้งนั้นผมบอกเลยว่าผมมีสติมากกว่าทุกครั้งที่เคยผ่านมาเมื่อเห็นผีในระยะประชิดอย่างนี้หรือไม่ก็คงเป็นเพราะความเหม็นของซากศพเนื้อที่เน่าเฟะก็เป็นได้นะผมจำได้เลยว่าผมพูดว่าอโหสิกรรมด้วยนะก่อนที่ผมจะแทงซากศพของผีตายโหงตัวนั้นแบบตรงๆด้วยมีดหมอของอาจารย์โดนเข้าที่ท้องอย่างแรงโดนดอกแรกเธอยังคงนิ่งอยู่ผมก็เลยคิดว่า
อาจจะไม่ถูกจุดมั้งผมก็เลยดึงมีดออกแล้วก็แทงอีกครั้งบริเวณกลางอกเลยเธอก็ยังนิ่งผมก็เอาอีกครั้งถ้าครั้งนี้ไม่ได้ผลถึงคราวจะต้องออกกำลังกายวิ่งกันอีกรอบแล้วล่ะผมก็เลยเอามีดหมอของอาจารย์แทงที่ท้องของซากศพผีตายโหงตัวนั้นอีกครั้งแล้วครั้งเนี้ยดูเหมือนกับว่าเธอจะมีอาการเปลี่ยนไปและซากศพผีตายโหงก็พูดว่าไอ้คนใจร้ายพร้อมกับกระอักเลือดสีแดงคล้ำๆออกมาจากปากที่กำลังจะพูดจากนั้นซากศพผีไต้หงตัวนั้นก็ล่วงลงมากองที่พื้นดินจากซากศพค่อยๆกลายสภาพเป็นมันกลายเป็นเลือดกองหนึ่งเท่านั้นผมให้พี่นัทไปเอาน้ำเปล่าในรถมาขวดหนึ่งหยอดเหรียญปู่ลงไปแล้วก็ท่องพระเวทเรียกกำลังจากเหรียญให้น้ำนั้นกลายเป็นน้ำมนต์แล้วก็เทราดลงไปที่กองเลือดกองนั้นแล้วกองเลือดกองนั้นก็สลายเป็นน้ำกลายเป็นน้ำเปล่าใสๆหมดเวรหมดกรรมในชาตินี้กันแล้วนะ Orcas Story ซีซั่น 2 EP ที่ 93 ทัวร์นรกตอนที่ผมกลับมาถึงบ้านด้วยสภาพที่สะบักสะบอมกันทั้งคณะเลยเห็นอาจารย์นั่งคุยกับหมอนิดแล้วก็อาจารย์หมอแล้วก็มีครอบครัวของอาจารย์ด้วยนะครับหัวเราะกันเสียงดังไปถึงหน้าบ้านเลยคือกินข้าวกินปลากันอย่างอร่อยผมได้แต่มองเห็นซากเศษอาหารของส้มตำน้ำตกเนื้อไก่ย่างลาบหมูคอหมูย่างต้มแซ่บคือเอาเป็นว่าจัดเต็มกันว่ากันเถอะอาจารย์หันมาเห็นผมที่กำลังเดินนำหน้าเข้ามาแล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงอันอ่อนโยนและเป็นห่วงถามผมขึ้นว่าให้ไปดูเฉยๆทำไมนานจังผมไม่ได้ตอบอะไรไปแต่หมวดเด่นเดินมาในสภาพที่เรียกว่าหมดสภาพเลยแล้วก็ไปนอนกลิ้งแอ่งแมงอยู่ที่โซฟาโดยผมรู้นะว่าในใจหมวดเขาคิดว่าแล้วจะเขียนรายงานตอบผู้กำกับไปว่ายังไงในเรื่องนี้แต่ส่วนตัวผมไม่ได้คิดอย่างนั้นผมคิดแค่ว่าถ้าได้กินไก่ย่างหนังกรอบชิ้นฉ่ำๆตามด้วยน้ำตกเนื้อรสจัดอาจจะติดคอซดต้มแซบเอ็นแก้วเข้าไปเพื่อคล่องคลอตามด้วยคอหมูย่างชิ้นฉ่ำๆสักคำสองคำตบท้ายด้วยลาบหมูรสเด็ดแกล้มด้วยผักสดๆเย็นๆกรอบๆจากนั้นก็ตามด้วยข้าวเหนียวนุ่มๆสักคำหนึ่งแค่เนี้ยก็พอแล้วOrcas Story สำหรับวันนี้สวัสดีครับ